อันนี้เป็นลำธารของน้ำตกตาดโตนค่ะน้ำตกตาดโตนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะน้ำตกในภาคอีสานที่ไม่ไกลนะสามารถมาพักผ่อนได้เล่นน้ำได้